จากผู้ที่มีประสิทธิผลเป็นผู้ที่เป็นตำนานในวันสุดท้ายของชีวิตคุณอยากให้ผู้คนพูดถึงคุณผู้ฟังว่าอย่างไรครับวันทำงานหรือในวันเรียนสิ่งแรกที่เราทำมันใช่สิ่งสำคัญจริงๆหรือเปล่าแต่ผลผลิตส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่คนคนเดียวหรือคนกลุ่มน้อยบริหารหรือควบคุมคนชั้นแรงงานถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือ The A Habit ครับและผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราไปตลอดกาลเลยก่อนอื่นครับหนังสือเล่มนี้หลายท่านน่าจะคุ้นๆที่ว่ามาจากหนังสือ The Seven Habits หรือเปล่าผมจะขอนำหนังสือเล่มนี้มาสรุปออกมาเป็น3ส่วนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเราจะต้องมาทบทวนกันก่อนครับว่านิสัยทั้ง7ที่คุณสตีเฟนโควีได้เคยเขียนไว้มีอะไรบ้างดังนั้นในเอพิโซดนี้จะเป็นการทบทวนเป็นหลักครับเรามาเริ่มแบบนี้ครับในหนังสือ The Seven Habits of Highly Effective People ได้อธิบายไว้ว่าในการที่คนคนหนึ่งจะมีความสำเร็จหรือมีชีวิตที่มีประสิทธิผลที่สุดหรือ effective นะครับคนคนนั้นสามารถสร้างชีวิตที่ต้องการได้ด้วย7กระบวนการสร้างนิสัยดังต่อไปนี้ครับทั้ง7นิสัยนั้นจะถูกแบ่งออกมาเป็น2ส่วนแรกเราเรียกกันว่า private victory ครับก็คือความสำเร็จที่คุณผู้ฟังสามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวไม่ต้องพึ่งพาใครเลยในขณะส่วนที่2เรียกกันว่า public victory ครับเป็นชัยชนะที่เกิดขึ้นโดยที่เราต้องพึ่งพาสังคมหรือคนรอบข้างความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามแต่เมื่อ private victory ของเราดีครับเราค่อยมาสร้าง public victory เท่านั้นยังไม่พอครับในหนังสือ The Seven Habits หากคุณผู้ฟังฟังมาถึงนิสัยที่7มันก็คือจบเลยแต่ในหนังสือ 8 Habit เราไม่ได้จะมาสร้างนิสัยเพิ่มอีก8นิสัยครับแต่เราจะมาเพิ่มอีกนิสัยเพียงนิสัยเดียวนั่นคือนิสัยที่8และคุณผู้ฟังจะรู้ครับว่านิสัยนั้นมันสำคัญอย่างไร from effectiveness to greatness ผมจะใบ้แบบนี้ก่อนนะครับจากผู้ที่มีประสิทธิผลเป็นผู้ที่เป็นตำนานผมอยากให้ทุกท่านดูแผนภาพนี่ครับนี่คือแผนภาพจากนิสัยที่1ไปจนถึงนิสัยที่8ในแบบฉบับหนังสือเล่มนี้หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จนิสัยแรกครับคือ be proactive รับผิดชอบครับคำว่ารับผิดชอบในที่นี้ก็คือรับว่าเราคือคนที่ต้องรับผิดชอบผลลัพธ์ความคิดการตัดสินใจของตัวเองการกล่าวโทษผู้อื่นคือสิ่งที่เราจะไม่ทำเพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ proactive people ทำนั่นเองอันนี้คือนิสัยที่1ครับนิสัยที่2 begin with the end in mind มีภาพสุดท้ายในใจหรือมีเป้าหมายสุดท้ายในใจผมจะยิงคำถามนี้ไปให้คุณผู้ฟังแล้วกันครับหากเลือกได้ในวันสุดท้ายของชีวิตคุณอยากให้ผู้คนพูดถึงคุณผู้ฟังว่าอย่างไรครับนั่นแหละครับแล้วหากคำตอบนั้นมันสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวคุณได้แล้วคุณก็อยู่กับเป้าหมายนั้นคุณคือคนที่มีนิสัยที่2ครับ begin with the end in mind พอเรามีความ proactive เรามีเป้าหมายที่ชัดเราก็จะมานิสัยที่3 put first thing first ครับทำสิ่งที่สำคัญก่อนเป็นอันดับแรกในฉบับภาษาพูดก็คือกินกบตัวนั้นซะนะครับทำสิ่งที่มันยากก่อนในแต่ละวันหากเริ่มต้นด้วยงานที่มันไม่ได้ส่งอิทธิพลอะไรกับชีวิตมันก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ put first thing first นั่นเองดังนั้นคำถามครับทุกท่านในวันทำงานหรือในวันเรียนสิ่งแรกที่เราทำมันใช่สิ่งสำคัญจริงๆหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามสำหรับนิสัยที่3นะครับและทีนี้สมมุติคุณผู้ฟังสร้างนิสัยที่1นิสัยที่2นิสัยที่3เรียบร้อยแล้วค่อยมาสร้าง Public Victory ครับเห็นไหมครับมันจะเป็นกระบวนการขั้นตอนก็จะมาสู่นิสัยที่4 Think Win-Win ครับคิดแบบพวกเราต้องได้ประโยชน์ร่วมกันมันอาจจะเป็นการเจรจาหาข้อตกลงทางธุรกิจมันอาจจะเป็นการขอต่อรองเงินเดือนหรือแม้แต่เป็นการขอให้ลูกของคุณเข้านอนตอน3 ทุ่มการที่มีกรอบความคิดแบบวินวินจะทำให้ Public Victory ของคุณแข็งแรงครับ
เป็นแผนภาพวงกลม2วงกลมครับเราได้อะไรอีกฝ่ายได้อะไรตรงกลางนั่นแหละครับคือ think win-win ทีนี้นิสัยที่5ครับ seek first to understand then to be understood เรียนรู้ที่จะเข้าใจผู้อื่นก่อนรับฟังผู้อื่นก่อนและหลังจากนั้นท่านจะได้รับความเข้าใจจากพวกเขามาอยากให้ผู้อื่นปฏิบัติกับเราอย่างไรเราก็แค่ปฏิบัติกับสิ่งนั้นต่อพวกเขาก่อนนั่นเองอันนี้คือนิสัยที่5ครับนิสัยที่6 synergize ความสามารถในการร่วมมือกับผู้อื่นยังจำได้ไหมครับ Public Victory เราจะต้องพึ่งความสัมพันธ์พึ่งกลุ่มคนพึ่งสังคมนิสัยตัวสุดท้ายในด้าน Public Victory ก็คือเรียนรู้ที่จะร่วมมือกับผู้อื่นให้เป็นครับความฝันที่ยิ่งใหญ่จะไม่สำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวถึงอย่างไรก็ตามเราจะต้องพึ่งพาผู้อื่นเสมอครับอยู่ที่ว่าเราจะรู้สิ่งนี้ช้าหรือเร็วก็เท่านั้นเองเรียบร้อยครับ private victory public victory ทีนี้มานิสัยที่7 sharpen the saw ชีวิตของมนุษย์ครับจะถูกแบ่งออกมาเป็น4โซนแรกคือร่างกายโซนที่2คือความรู้สึก EQ นั่นเองโซนที่3คือ IQ การเรียนรู้และโซนที่4คือ spiritual นะครับจัดสมดุลชีวิตให้ดีครับร่างกายความคิดจิตวิญญาณความสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น4ตัวนี้จะเป็นรากฐานที่สำคัญในชีวิตของพวกเราเสมอตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์ถูกต้องไหมครับถึงอย่างไรก็ตามครับหนึ่งในแนวทางที่สำคัญของการไปสู่ Wisdom Age ก็คือการเรียนรู้ถูกต้องไหมครับอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์แต่ในขณะเดียวกันอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณไปถึง Wisdom Age ได้เร็วก็คือการลงมือทำและพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการเติบโตของคุณผมจะแนะนำแบบนี้แล้วกันครับคุณผู้ฟังสามารถข้ามหรือไม่ฟังก็ได้นะครับแต่นี่คือสิ่งที่ผมได้ลองมือทำในช่วงประมาณปีที่แล้วแล้วมันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ตัวผมมากจริงๆเพราะผมก็อ่านหนังสือเยอะแต่ผมบางครั้งไม่ค่อยได้เอาความรู้เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ผมเลยเลือกที่จะไปเรียนครับไปเข้าเวิร์กช็อปไปเข้าคลาสหนึ่งที่ผมพอจะแนะนำคุณได้ก็คือ NLP ครับซึ่ง NLP จะเป็นจิตวิทยาสื่อประสาทที่ทำให้คุณเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่นและเข้าใจโลกนี้ผมขอบอกแบบนี้แล้วกันครับถ้าคุณมีแนวทางการเข้าใจตัวเองในระดับที่เหมาะสมการกระทำที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นมันจะมีแต่ความเข้าใจแล้วเราจะประหยัดเวลาชีวิตไปเยอะมากๆครับและนี่คือหนึ่งหนทางที่สำคัญไปสู่ Wisdom Age ซึ่งคนที่พอจะแนะนำเรื่องของ NLP กับทุกท่านได้ไม่ใช่ผมครับแต่เป็นอาจารย์ของผมเอง Life Lecture ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางลิงก์ไว้ข้างล่างหากคุณผู้ฟังอยากพัฒนาตัวเองนี่จะเป็นหนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากจะฟังทฤษฎีพัฒนาตัวเองผ่านการฟังพอดแคสต์คลิปนี้ The Library ก็พร้อมจะเป็นพื้นที่การพัฒนาตัวเองให้กับทุกท่านครับจบครับกระบวนการสร้างความ effective หรือนิสัยที่นำเราไปสู่ความสำเร็จทีนี้พอจบนิสัยที่7ถ้าคุณผู้ฟังทำตามขั้นตอนเป๊ะๆเลยนะครับผมเชื่อว่าคุณจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสำเร็จเหนือกว่าค่าเฉลี่ยแต่นี่คือเพียงแค่ effectiveness ครับพอคุณ effectiveness แล้วมันยังมีจุดให้ไปต่อนั่นคือ greatness นั่นเองจะคล้ายๆกับบริบทของ The Library ครับ Learning bring freedom เราทำให้คนเป็นอิสรภาพจากพันธนาการต่างๆจากความเชื่อที่จำกัดจากความคิดลบๆพอเขาเป็นอิสรภาพหลังจากนั้นเราค่อยพาเขาไป wisdom freedom to wisdom นั่นเองคอนเซปต์คล้ายๆกันครับและทีนี้พอคุณผู้ฟังจะมาสู่นิสัยที่8มันจะมีแผนภาพหนึ่งครับที่คุณจะต้องเข้าใจถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะรู้เลยว่าทำไมการเรียนรู้การยกระดับความคิดหรือแม้แต่จิตวิญญาณมันถึงสำคัญมากๆผมอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ให้ดีๆนะครับภาพนี้มีชื่อว่า Five Ages of Civilization's Voice ครับหากให้ผมทายเล่นๆนะครับหากคุณยังอยู่ในวัยทำงานหรือแม้แต่วัยเรียนคุณมักจะเจอปัญหาจากความเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วคุณรู้สึกว่าคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาคุณรู้สึกว่าอยากได้รับการยอมรับจากคนอื่นหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าสังคมไม่ค่อยแฟร์กับคุณในบางเรื่อง
มีความรู้สึกแบบนั้นผุดขึ้นมาบ้างไหมครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาและไม่ว่าปัญหาของทุกท่านจะเป็นอะไรนะครับผมเชื่อว่ามันมีแพทเทิร์นคล้ายๆกันและถ้าหากเราดูแผนภาพนี้เราจะรู้เลยว่าปัญหาที่มนุษย์ส่วนใหญ่กำลังเจออยู่เป็นอย่างไรเพราะอะไรและเราจะแก้มันได้อย่างไรย้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์นะครับดูแผนภาพเดิมครับในช่วงแรกเริ่มของมนุษยชาติเราถูกตั้งชื่อว่าเป็นคนหาของป่าล่าสัตว์คุณผู้ฟังลองคิดหน่อยครับว่าในยุคนั้นเรามักจะทำอะไรเป็นหลัก เก็บของป่ากินล่าสัตว์เอามาแบ่งกับคนในเผ่าเพื่อเอาชีวิตรอดถูกต้องไหมครับนั่นคือยุคแรกเริ่มที่เราเรียกกันว่า Homo sapiens และทีนี้เมื่อมนุษย์เกิดการวิวัฒนาการเราเริ่มใช้ไฟเป็นเราเริ่มรู้วิธีทำการเกษตรเราก็เริ่มเข้ามาสู่ยุคปฏิวัติการเกษตรในยุคที่2ตรงนี้แหละครับน่าสนใจมากในตอนนั้นครับคนส่วนใหญ่หรือบรรพบุรุษของเราส่วนใหญ่ยังหาของป่าล่าสัตว์อยู่แล้วสมมติถ้าผมเป็นคนส่วนน้อยไปหาเมล็ดไปทำการเกษตรผมจะดูเป็นคนที่บ้ามากเลยถูกต้องไหมครับ วันๆไม่ไปหาของป่าวันๆไม่ไปล่าสัตว์อยู่แต่ผืนดินตัวเองเอาแต่รดน้ำเอาแต่พรวนดินผลผลิตก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นผมอาจจะโดนหัวเราะเยาะแต่จนกระทั่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆตัวผมที่ทำการเกษตรเริ่มได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วทำไปทำมาผมเริ่มสร้างผลผลิตได้เยอะกว่ากลุ่มคนหาของป่าล่าสัตว์อีกและนี่คือสถิติที่เกิดจากการคาดคะเนนะครับ จนกระทั่งช่วงเวลานั้นผลผลิตส่วนใหญ่ในการเอาชีวิตรอดเกิดขึ้นมาจากชาวนาหรือชาวเกษตรซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยในยุคเวลานั้นครับเขาว่ากันว่าชาวนาสามารถสร้างผลผลิตได้มากกว่าคนกลุ่มหาของป่าล่าสัตว์ถึง50เท่า50เท่านะครับคุณผู้ฟังเริ่มเห็นแพทเทิร์นอะไรไหมครับ จนกระทั่งช่วงเวลานั้นเมื่อคนเริ่มมาทำการเกษตรชาวนาเริ่มสร้างผลผลิตได้มากกว่ากลุ่มคนหาของป่าล่าสัตว์กลุ่มคนหาของป่าล่าสัตว์ค่อยๆทำไมครับตกงานครับก็ผมทำการเกษตรผมสร้างผลผลิตได้เยอะกว่าผมเอาไปขายก็ได้ผมไม่น่าจะต้องมาเจอปัญหาเรื่องการเก็บของแล้วมันเน่าเสียเพราะผมทำการเกษตรผมปลูกของเองเป็นผมไม่ต้องออกไปเดินทางผมไม่ต้องไปเจอความเสี่ยงผมมีผลผลิตเยอะไปหมดเลยและในช่วงเวลานั้นคนที่เป็นยังหาของป่าล่าสัตว์อยู่ก็จะเริ่มรู้สึกว่าชาวนากลุ่มนี้น่าอิจฉาจังเลยมีทรัพยากรเอาชีวิตรอดสามารถส่งลูกไปเรียนได้เริ่มเอาของไปขายได้แล้วอิจฉาจังเลยไอเราจะทำก็ไม่มีเครื่องมือไม่มีความรู้จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปชาวนาสามารถสร้างผลผลิตและมีการได้รับผลตอบแทนถึง90%ผลตอบแทนทั้งหมดผลผลิตทั้งหมดในโลก90%มาจากกลุ่มชาวนาในขณะที่อีก10%มาจากกลุ่มคนหาของป่าล่าสัตว์นั่นหมายความว่ากลุ่มคนหาของป่าล่าสัตว์เริ่มไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไปแล้วและถ้าเขายังไม่เปลี่ยนตัวเองเป็นชาวนาเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็อยู่ไม่ได้ซึ่งคุณผู้ฟังดูแผนภาพเดิมครับในยุคชาวนา agricultural ขยับมาอีกลำดับขั้นหนึ่งก็คือยุค industrial การปฏิวัติอุตสาหกรรมในตอนนั้นครับคนส่วนใหญ่เริ่มทำนามีผืนดินเป็นของตัวเองเริ่มมีการแย่งชิงผืนดินก็เข้าใจได้ครับจนกระทั่งมีคนกลุ่มน้อยอีกคนหนึ่งอีกแล้วอยู่ดีๆเริ่มเอาผลผลิตทั้งหมดไปลงใส่เครื่องจักรเริ่มเอาคนมาทำเครื่องจักรทำมือแบบแมวนวลเริ่มมีการเอาข้าวมาขัดสีเป็นเครื่องจักรอะไรก็ไม่รู้เขาคิดเองแล้วเขาก็เริ่มเอาเครื่องมือเหล่านั้นไปอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งแล้วก็ตั้งโรงงานเริ่มมีคนจ้างคนมีเงินสามารถจ้างคนเก่งๆเข้ามาจนกระทั่งเวลาผ่านไปครับผลผลิตส่วนใหญ่ของมนุษย์มาจากกลุ่มคนที่ทำอุตสาหกรรมคุณเห็นแพทเทิร์นอะไรไหมครับจนกระทั่งช่วงเวลานั้นเองเมื่อผลผลิตส่วนใหญ่มาจากยุคอุตสาหกรรมหรือมาจากกลุ่มคนที่ทำอุตสาหกรรมชาวนาก็เริ่มที่จะไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไปแล้วสิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองมาเป็น industrial age แต่ทุกท่านครับ
เราไม่ได้อยู่ในยุคอุตสาหกรรมนะครับเรามาอยู่ในยุคที่เรียกว่า information หรือ knowledge worker ดูแผนภาพเดิมครับยุคอุตสาหกรรมขยับมาอีกหน่อยจากเมื่อก่อนที่เราต้องทำงานตอกบัตรเข้าแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นงานรูทีนครับแพ็คของส่งของแล้วก็คัดกรองเป็นงานที่ไม่ได้ใช้สมองเยอะเท่าที่ควรใช้แรงเป็นหลักแต่ในยุควันนี้เราอยู่ในยุคที่ใช้ข้อมูลในการขับเคลื่อนคนที่ใช้หัวหรือใช้ความคิดในการทำงานในการสร้างสรรค์สามารถสร้างผลผลิตได้มากกว่ากลุ่มคนชั้นแรงงานทั่วไปหลายเท่าตัว50 เท่าครับหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำในยุคทุกวันนี้ในสถิติที่หนังสือเล่มนี้บอกนะครับหลักหมื่นถึงหลักแสนเท่าครับผลผลิตที่เกิดขึ้นจากกลุ่มคน information worker นั่นหมายความว่า information worker คนเดียวสามารถสร้างผลกระทบได้มากกว่ากลุ่มคนชั้นแรงงานแบบเทียบไม่ติดแน่นอนครับคนชั้นแรงงานยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่แต่ผลผลิตส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่คนคนเดียวหรือคนกลุ่มน้อยบริหารหรือควบคุมคนชั้นแรงงานจนกระทั่งตอนนี้สิ่งที่เราเห็นว่ามันเริ่มเป็นความเครียดเกิดขึ้นก็คือเรากำลังอยู่ในยุค information knowledge worker แต่เรายังใช้โมเดลการบริหารหรือโมเดลการจัดการสังคมแบบยุค industrial อยู่คุณทำงานนี้คุณจะมี KPI 1 2 3ถ้าคุณทำไม่ได้คุณโดนลาออกคุณจะต้องทำงานนี้ตอกบัตรเข้าเวลานี้ตอกบัตรออกเวลานี้ถ้าคุณทำไม่ได้คุณจะโดนตัดเงินเดือนในขณะที่คุณเองเริ่มทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับข้อมูลแต่รูปแบบการบริหารจัดการกลับอยู่ในเป็นสิ่งที่อยู่ในยุค industrial นี่คือปัญหาที่ทำให้มนุษย์เครียดซึมเศร้าแล้วก็หมดไฟในการทำงานครับทุกท่านผมขออนุญาตวางตรงนี้ไว้ก่อนสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเรายังมียุคต่อไปให้ไปครับผมไม่รู้ว่ายุคนี้จะเป็นยุคสิ้นสุดของพวกเราหรือเปล่ามันคือ wisdom age ครับยุคที่มนุษย์เริ่มค้นพบ super intelligence ในตัวเองใช้ super intelligence ในการนำคนในการสร้างผลลัพธ์สร้างสรรค์คิดนวัตกรรมยุค wisdom นั่นเองครับหนังสือเล่มนี้ช่องนี้จะไม่ได้แค่พาให้คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จในยุค information ครับแต่เราจะพาคุณผู้ฟังไปสู่ยุค wisdom เลยและผมขอสัญญาครับหากคุณเรียนหนังสือเล่มนี้ครบทุกเอพิโซดผมจะพาคุณไปจุดนั้นครับนี่คือบทสรุปแรกเริ่มที่ผมพยายามปูพื้นฐานให้คุณผู้ฟังนะครับสำหรับหนังสือ The 8 Habits ก็เดี๋ยวเราวางตรงนี้ไว้ก่อนผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเอาไปทบทวนดูก่อนและเดี๋ยวในเอพิโซดหน้าเราจะมาลงรายละเอียดเจ้านิสัยที่8นี้กันถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับ